นะครับเกาเหลาครับผมเกาเหลาเป็นโต๊ะครับผมพิเศษลูกชิ้นนะครับผมว้านี่แกงกรอบจะแซ่บครับซิกเนเจอร์ของผมเองนะครับเราผ้าครับพริกแดงครับเขียวนะนี่เดี๋ยวมันละก้มแซ่บครับแซ่บครับครับผมเดี๋ยวมันละแซ่บครับผมของเราจูตัวแรกอยู่ผมอีกเลยผมมีแซ่บกับเราแซ่บๆเพื่อนครับเก่งๆระบายความหอนครับผมแซ่บแซ่บลงตัวครับแซ่บลงตัวครับเดี๋ยวกำจัดโอ้โหเดี๋ยวนะครับ
อืมสุดยอดครับอืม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 ยาวคำจับนะครับอืมอืมอืมมัดคุณเลยลืมกดแชร์กันเลยกับตัวใครนะครับผมเป็นเรื่องแก่ในการลองผิดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับแปด